เจอไว้ปิดแก้ล่ะ ปิดแล้วโอ้ต้องลงนั่นแหละ ป๊าตัวใหญ่มากต้องลงไปตักลง4 โลปะนะป้าตัวใหญ่เดี๋ยวฟูมันต้องลงขนาดหน่อ4 โลนะตัวใหญ่ขนาดเลยอะพอล้านอ่ะเดี๋ยวเอาอยู่ฮะกิโลเงี้ยแบบนี้แต่มันยอมแล้วลงไปหน่อยเลยมันยอมแล้วไปมาปะผมไม่ให้มาจุดเลยค่อยซักเลยไหมตั้งเหรอแม่ที่แมวมาน่ะเปลี่ยนกันสุดมากอะแอลเมบกระด้างเย็นตัวใหญ่มากแต่เย็น ฟังไม่ที่พายได้ไอ้หรอการโกงเล่นไปเรื่อยๆโคตรแห้งเลยแห้งก็ว่านั่งกับพูดนี่ให้ยิงโลกแล้วนี่นี่น้องจันนะนะเดี๋ยวเข้าดิที่น้องจันยิงโลกอ่ะเนี่ยโอ้ตัวน้อยๆตัวมันยาวเล่นไปเรื่อยๆรุ่นตัวมันอ่อนก็เนาะอ่อนตึ้งเข้าคนเดียวนี่ไปซื้อเบ็ดหลังมาไหนน้องตายอันนี้ขายครัวยัง โอ้ยนะ พอแล้วมั้ง
แม่น้ำปิงครับนี่กำลังเยอะอยู่ครับ มาแล้วมาแล้ว ตั้งโอ้นะมันตั้งขาตั้งไม่หางเด้อโอ้หลายโลกันน่ะโอ้กว่า4 โลปลาย5 โลป่ะตัวใหญ่มาก ใหญ่ขนาดอ่ะคลิปวิดีโอเลย